Dr. Pracha Mr.Chong E Way, Regional Director of QS Southeast Asia, Vice Presidents, Executives from universities across Thailand, distinguished guests, and ladies and gentlemen. We are very much pleased to welcome all of you to King Mongkut Institute of Technology, Ladakram. Please feel welcomed. Distinguished guests, ladies and gentlemen, our President of KMIT, Professor Susatri Suvansawat, is unable to attend this event as he has an unavoidable mission outside the city. In this unfortunate backdrop, I, on behalf of the President, take this opportunity to express his regrets with a kind request to accept his sincere apologies. He wishes this event a grand success and he looks forward to attend the subsequent meetings in future. University rankings is an important source of comparative information and it has an increasing impact on the higher education institutions and their environment, influencing students, policymakers, and the management systems of higher education institutions. Hence, ladies and gentlemen, we all here at KMIT are extremely delighted and honored to host this QS Rankings and Analytics workshop today. My name is Manashi Datta. I'm a lecturer in the Department of General Education of KMIT and I am your MC for today's ceremony. It is a privilege and great honor to have the presence of the leaders of leading universities and institutions from across Thailand. Distinguished guests, please allow me first and foremost to announce the workshop's program. We are going to begin with the welcome address by the Secretary of Council of University Presidents of Thailand, Assistant Professor Dr. Pracha followed by a talk by Vice President of KMIT, Associate Professor Dr. Surin Kampoy on Thai Universities, what is next? Followed by a felicitation to Mr.Chong E Way with a token of appreciation, and that will be followed by a group photo shoot session. After the group photo shoot, this workshop's second talk will be delivered by Mr.Chong E Way on Introduction to QS World University Rankings and Methodology. After that, we will have a short coffee break for 15 minutes. Coffee break will be followed by Mr.Chong E Way's second talk on data analytics and insights of QS, to be followed by an open session and Q&A session for 30 to 45 minutes. At the end of the event, we have prepared for transportation to the Ladakram Airport Rail Link Station and also to the Suvarnabhumi Airport for our guests. 2 shuttle vans will be waiting for you at the entrance of this hall and will leave for the destinations at 5:15 p.m. Please inform our staff at the registration counter
would like to access the Central Land Service. Respected guests, with your permission, may I have the honor to invite the Secretary of Council of University Presidents of Thailand, Assistant Professor Dr. Pracha to deliver his welcome address on the occasion, please. ที่ได้บอกอีเวย์แล้วบอกว่าขอพูดเป็นภาษาไทยในสั้นๆนะครับครับในนามของที่ประชุมที่การดีแห่งประเทศไทยและทปอวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมต้อนรับท่านผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยในเครือข่ายของทปอซึ่งวันนี้ท่านที่ดูไปแล้วเนี่ยก็จะมีหลายท่านนะด้านหน้าผมจำได้ว่าท่านรองสัมพันธ์จากมช.นะครับอาจารย์รัตนสุดาท่านอดีตศาสตราจารย์ท่านเฉลิมเทคนิคการแพทย์ของนี้แล้วก็ผู้บริหารของราชกระบังครับการนี้จริงๆแล้วเนี่ยได้รับการประสานจากดร.ไทยซึ่งเป็นผู้ช่วยการบริหารแพทย์ของราชกระบังราชกระบังก็ได้จัดเรื่อง US ranking ขึ้นมาผมว่าเป็นการจัดที่ตรงเวลามากนะครับเพราะว่าขณะนี้มหาวิทยาลัยไทยในสภาวะที่เราต้องปรับตัวอย่างใหญ่ไม่ว่าจำนวนนักศึกษาที่จะลดลงในอนาคตกำลังที่หนึ่งที่สองคือการที่กำลังเปลี่ยนไปอยู่กระทรวงใหม่แยกออกไปจากกระทรวงศึกษาแต่จะต้องเจอกับการจัดงบประมาณการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยรัฐบาลนี่จะเป็นความยิ่งใหญ่ที่ได้เป็นจะต้องทำยังไงอะไรจะถูกแบ่งเป็นกี่กลุ่มใหญ่จะมีมหาวิทยาลัยกี่กลุ่มที่จะต้องเป็นแรงที่เป็นโลแรงที่มันและที่เหลือเป็นอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องที่อะไรต้องปรับปรุงเพราะฉะนั้นช่วงที่ราชบัณฑิตต้องถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมมากและการที่มีแรงที่ดีและดีก็แน่นอนก็เป็นที่หนึ่งก็เป็นการแสดงให้ประเทศไทยในการศึกษาอยู่ในระดับไหนอันที่สองคือถ้านักศึกษาไทยน้อยลงนักศึกษาต่างชาติที่จะมาเรียนก็ดูอะไรบ้างคุ้มกับตามที่เขาจะต้องจ่ายไหมอันนี้เป็นตลาดที่เราที่ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับรอบหนึ่งที่ผ่านมาจริงๆแค่รอบหนึ่งมหาวิทยาลัยที่อยู่ในดีแคสเราต้องการประมาณ130,000มีคนสมัครเยอะๆนะครับมากกว่า130,000แต่ว่าผ่านเข้ามาได้ดินเดิน10,000นั่นหมายความว่ามีที่เหลือแต่รอบสองที่ปิดไปเมื่อคืนเราก็ต้องการมีประมาณ99,000หรือประมาณ100,000ตัวเลขก็มีคนที่ผ่านเกณฑ์เข้ามาแค่ประมาณ50,000เห็นว่า2 รอบเนี่ยนะครับทุกครั้งเขามีเงินสินทั้งหมดไม่สลับติดนะครับ50,000กับ60,000ครึ่งแสนหนึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของที่เราอยากจะได้รอบ3นั้นต้องการอยู่ที่94,000เมื่อคืนนี้นะครับที่ดูตัวเลขเพิ่งมาสมัครอยู่ที่89,000นั่นหมายความว่ารับทุกคนก็ยังไม่พอนี่คือความที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องกระทบกับการเรียนการสอนของเราเพราะฉะนั้นนี่วันนี้ถ้าเราเกิดวันหนึ่งที่เราจะต้องมาดูว่าเราต้องปรับตัวเองยังไงการทำที่มันแสดงที่ทำให้มีของเราในนั้นเราไม่ใช่เรื่องที่จะต้องการเป็นสื่อประชาชนแต่แน่นอนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อะไรต้องปรับตัวเองตอนนี้รัฐบาลพยายามจะบอกว่าอะไรต้องตอบโจทย์ประเทศวิธีการจะให้ตอบโจทย์ประเทศก็คือแต่สังเกตประมาณเราจะดิ้นไม่ออกนะครับการอะไรต้องปรับไปอันนี้ก็เป็นส่วนเพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีมากเลยครับที่รัฐบาลมีคนตัดแล้วก็ได้รับความร่วมมือกับอะไรในเครือข่ายต้องขอบคุณท่านผู้บริหารจากอะไรในกรทมท่านที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้ววันนี้ว่าเป็นโชคดีครับโชคดีเรื่องแรกก็คือคนที่จะเล่าให้ท่านฟังตอนนี้คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวินทร์ฝอยนั่นเนี่ยท่านดูแลฝ่ายแผนและโปรดิสของราชบัณฑิตเป็นผู้บริหารคนหนุ่มที่ไฟแรงมากของราชบัณฑิตและท่านอยู่เบื้องหลังการจัดอันดับท่านเห็นว่าราชบัณฑิตมีอันดับดีขึ้นมาวันนี้ท่านมาเล่าท่านไม่ได้บอกตำนานว่าท่านทำให้เห็นสิ่งที่ท่านทำมาประมาณ10 กว่าปีแล้วก็สุวินทร์เป็นผู้มีเมืองมากกว่าท่าน
แรกก็เราส่งไปเรียนผู้บริหารงบประมาณระดับสูงยุค2ตอนนี้กลายเป็นคนที่ทำเรื่องงบเบื้องหลังสำนักงบประมาณบริษัทตอนนี้มีอยู่ท่านก็บอกว่าเล่าให้เราฟังว่าโปรเจกต์เป็นอะไรบ้างแล้วก็อีเวนั้นจะเป็นคนมาเลยที่ดูแลเรื่องการแบ่งของประเทศไทยเป็นอันนี้เขาจะมาเล่าให้เราฟังเรื่องเราทั้งให้ข้อมูลที่เราอยากได้เพียงพอผมก็เชื่อว่าจากการที่ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็แชร์ประสบการณ์อย่างนี้ที่ว่ามหาวิทยาลัยจะได้ประโยชน์ก็ขอให้การจัดงานในนี้เป็นวัตถุประสงค์และท่านได้ประโยชน์วันนี้ท่านจะเลือกว่าท่านจะทำให้มหาวิทยาลัยของท่านทั้งมหาวิทยาลัยหรือว่าเป็น subject นะครับที่อยู่ที่ไหนที่อยู่ในหนึ่งก็ได้ดูความเหมาะสมก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ท่านทำทุกประการครับขอบคุณทุกท่านครับ And as Antaya said, thank you very much. With your permission, may I again have the honor to also invite the Vice President of KMITL, Associate Professor Dr. Suri Kamfoy, to deliver his talk on Thai universities. What is next? สวัสดีครับก็พอดีก็พูดเป็นภาษาไทยนะครับแล้วผมจริงๆก็การเล่นเดต้ามาพอสมควรก็อยากจะโชว์ให้พวกท่านได้เห็นนะครับที่ผมมานั่งคุยกับทางตัวแทนของ QS ซึ่งเพิ่งทราบวันนี้ว่า QS มีการเปลี่ยน organization ของตัวนะครับก็อยากให้พวกเราช่วยกันดูนะครับสิ่งที่ผมพูดวันนี้คือเรื่องของการศึกษาจริงแล้วพี่ๆนั่งอยู่ในรองอธิการนั่งอยู่ในประชุมที่ทบอก็ยังเห็นภาพนะครับว่าตัวเลขล่าสุดเป็น 8.9 ล่าสุดวันนี้นะ 8.9 ในทีแคสรอบ3ซึ่งที่ว่าในทีแคสรอบ3คือ300,000นะครับถูกไหมครับเพื่อนเราเที่ยวเองว่าตัวเลขเป็นยังไงนะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเห็นภาพนะครับปีที่แล้วเนี่ยคนสมัครทีแคสรอบ3ประมาณ140,000 นะครับตอนนี้เหลือ 8.9 ครับก็จะเห็นภาพในบางเรื่องเกี่ยวกับจำนวนโอเคนะครับผมเริ่มเลยครับปกติแล้วในประเทศไทยเราเริ่มบอกว่าสถานการณ์ในประเทศไทยปัจจุบันเป็นยังไงครับอันที่หนึ่งคือเวลาแรงกิ้งเราบอกยังไงนะครับส่วนตัวผมเองที่อยู่ในสจลเนี่ยแรงกิ้งไม่ใช่ final answer ว่ามหาวิทยาลัยนั้นดีไม่ดีหรือว่ามหาวิทยาลัยนั้นดีกว่าหรือมหาวิทยาลัยเพราะว่าบริบทคอนเทกซ์ของประเทศเรานะครับมันอาจจะไม่เหมาะกับตรงนั้นก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่ามันเป็นตัวเช็คตัวหนึ่งเป็นเครื่องมือวัดตัวหนึ่งว่ามหาวิทยาลัยของท่านจะดีอยู่ในเมื่อเทียบกับเวทีโลกแล้วเป็นอย่างไรมันมีหลายอินดิเคเตอร์นะครับว่าเป็นโอกาสดีมากมันมีที่เขามาคุยนะครับที่ผมนั่งคุยกับเขาเนี่ยเขามี data ที่เราไม่สามารถเห็นได้ในออนไลน์นะครับอยู่หลายตัวผมขอเขาเมื่อกี้อย่างเช่น repetition survey นะฮะพี่อย่าเพิ่งรีบกลับผมขอก็แล้วเขาบอกเป็นตัวโชว์ได้ซึ่ง repetition survey ถ้าท่านอยากได้ data เนี่ยท่านต้องจัดการ espresso เลยนะครับที่เป็น compact QS ซึ่งท่านจะได้เห็นพอดีว่า repetition survey กับ QS เป็นอย่างไร ratio ค่าสแตทเป็นยังไงในมหาวิทยาลัยไทย QS ที่จะดีนี้ครับมันมี indicator ตัวหนึ่งคือตัวที่ผมพูดกล่าวไปนะว่าต่างประเทศรู้จักมหาวิทยาลัยไทยดีแค่ไหนหรือมันบ่งบอกความมีชื่อเสียงนะครับถ้าเขารู้จักเราทำเรื่องนึงก็ดีนะครับคะแนนเราจะดีในเรื่องของ index ตัวเองนะครับแล้วลองดูนะคะแนนในต่างประเทศที่เราบอกว่า situation ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ก็จะคอยมาจับดูไม่มีมหาวิทยาลัยไทยไหนเลยติดอันดับโลกแรงกิ้งโลกทุกปีแต่เขาไม่ได้มองเลยว่ามหาวิทยาลัยไทยเนี่ยมีบริบทอะไรบ้างที่เราจะเดินหน้าต่อไปในขณะที่เด็กเราลดลงเราผลิตเด็กเราเนี่ยเพื่อออกไปสู่สังคมในการทำงานตลอดเวลาแต่ถ้าแรงกิ้งตรงนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์เราม
เรามีสิทธิ์เสนอได้ในเวิร์กช็อปนะครับซึ่งผมคิดว่าเขารับฟังตอนนี้เขาเขียนออกมาในเซสชั่นอย่างเบนเนี่ยซึ่งเป็นศิลปะ CEO สมัยก่อนมันแค่ data analysis นะครับแล้วก็เขาก็ต้องมาใหม่แทนแมนดี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากในการเปลี่ยนและข้อเสนอของมหาลัยไทยเนี่ยในบริบทโลกบริบทของทางโลกเป็นยังไงก็อยากให้เวิร์กช็อปเนี่ยเดินหน้าอย่างนี้แต่ก่อนที่จะเป็นเวิร์กช็อปเนี่ยเห็นภาพสนิทหนึ่งนะครับปัจจุบันนี่นะครับว่าเป็นเวทีโลกมาพูดแต่เรื่องสื่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่พอออกมาเสร็จปุ๊บการศึกษาอย่างไทยแย่แล้วคือผมอยากแก้คิดนะครับการศึกษาเป็นการศึกษาไม่ได้แรงกิ้งมันมีบางอินดิเคเตอร์ในหนึ่งท่านตรวจเลือดนะครับมีไขมันเยอะมีน้ำตาลเกินมันไม่ได้จะบอกว่าท่านเป็นคนได้ฉลาดถูกไหมครับหมอบางคนเคยบอกว่าการที่มีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยแสดงว่าทางสมองไม่ดีมีการให้กำลังใจเพราะฉะนั้นมันคนละคอนเท็กซ์กันนะครับแต่อยากให้ท่านได้คิดนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเราจะบูสต์บางอันที่เป็นบริบทของไทยเข้าไปอยู่ในเวทีโลกเนี่ยเราอยากทำอย่างไรโดยเฉพาะสายอาร์ตสายศิลปะเมื่อกี้ผมก็เมนชั่นนะครับว่าเฮ้ยสายอาร์ตสายอาร์ตเซ็กเนี่ยคนแยกดัตต้าเบสไหมคนมีดัตต้าเบสหรือไม่หรือว่าเราลดเบสตรงสกอร์บัตตรงไหนที่เขารับฟังนะครับบอกตอนนี้ลดเหลือ 5% แล้วอาจารย์จะลดลงเหลือเท่าไหร่ซึ่งนี้มันมีเป็นโอกาสดีที่เราได้แลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าในสกอร์บัตเราต้องทราบดีครับก็ในสายวิทยาศาสตร์เป็นส่วนนะครับพอดีมีทางมอสิงคโปร์มาด้วยจากร้อยเช้าเหมือนกับที่สถาปัตย์ราชบัณฑิตเพื่อเชิญกันนะครับดูฮะมหาลัยนะครับตัวแรกคือศึกษาท่านอาจารย์เชิญชัยได้พูดไปแล้วนะบริบทของเราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยคนอยากมาอยู่เยอะประเทศไทยคนอยากมาอยู่เยอะเพราะถ้าพื้นที่เราว่าค่าเทอมเราถูกลงขนาดนี้เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน living standard เราถูกลงนะครับผมว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้ในบางครั้งเรายกระดับคุณภาพการศึกษาเรามีนักศึกษาต่างชาติมากขึ้นนะแล้วผมคิดว่าในอนาคตถ้าเราจะทำให้เด็กไทยเนี่ยเป็น global citizen แน่นอนครับว่าทุกคลาสถึงแม้ว่าที่ในสตวเราเริ่มปรับอย่างว่าให้ทุกคลาสเริ่มมีการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันก็ต้องเริ่มขยายตัวมากขึ้นอันนึงนะครับส่วนตัวผมเองที่ผมดูเรื่อง ranking มา 4-5 ปีที่ผ่านมาเลยครับแต่ก่อนหน้านั้นคือตอนนี้ไม่ได้เชิงลึกมากนะครับอันนึงเลยนะครับที่ประเทศไทยแพ้ประเทศเพื่อนบ้านในบริบทนะครับคือเรื่องการสอนภาษาอังกฤษทำไมข้างนอกรอบข้างเรามาเลเซียสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งเวียดนามในปัจจุบันจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ของเราว่าในการสอนภาษาอังกฤษเขาไม่มีคำว่าอินเตอร์ต้องเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะครับทุกคลาสเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละครับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนจำนวนนักศึกษามากขึ้นนะครับมีเอาบาวอินบาวสตูเดนต์มากขึ้นมีตัวเลขตามตัวนะครับโอเคครับแรงกิ้งในประเทศแรงกิ้งที่มีมันหลายสถาบันมากเนี่ยผมว่าจะชวนอาจารย์เชิญชัยแล้วตั้งแรงกิ้งตัวออกไหมหรือเรานั่งกันอยู่ในตั้งแบบแรงกิ้งในไทยเองนะแล้วมันมีหลายแรงกิ้งมากนะครับก็มันตัวชี้วัดมันก็แตกต่างกันนะครับเอาเบสิกง่ายๆก่อนแต่2ตัวที่เป็นที่ยอมรับกันมากๆนะครับก็คือทาง QS ซึ่งออริจินอลนี่คือบริษัทเดียวแหละนะครับแต่ว่านี้ก็เปลี่ยนโครงสร้างกันเยอะแต่ QS เนี่ยมหาลัยทุก